เบิดเฮ็ดจังใดนี่นี่ล่ะชีวิตชาวสวนอยากห้องอยากไห้เด้กล้วยกล้วยกำลังห่อเด้บ่ทันได้กี่มื้อกี่ใดนี่สิเอาไปขายกับไปขายบ่ได้ฮักมุนแอบแหบมามันสร้างป่าลง